ทำไมเราต้องขับรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ขับไปคนเดียวเพื่อไปทำงานในเมืองที่รถติดวินาศสันตโรแบบนี้ทุกวันแต่พอจะให้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็กลัวร้อนกลัวฝนแถมเสี่ยงอุบัติเหตุอีกวันนี้โลกนวัตกรรมมีทางออกที่อยู่ตรงกลางให้แล้วครับนี่คือ Lean Mobility Lean T ยานพาหนะสายพันธุ์ใหม่ที่ถือกำเนิดจากความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นและไต้หวันมันคือเคบินสกูตเตอร์ไฟฟ้า3ล้อที่มีขนาดแค่1 ใน 3ของรถเก๋งทั่วไปแต่ที่เด็ดคือระบบ Active Lean ที่เลี้ยวแล้วตัวรถเอียงได้เองวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของเจ้า Lean T คันนี้กันครับเหมือนเช่นเคยผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแมวเที่ยวด้วยนะครับและต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกขาประจำที่ดูจนจบเป็นอย่างสูงด้วยครับเรามาเริ่มกันที่งานดีไซน์ Lean T ถูกนิยามว่าเป็นไร้รอยซึ่งเป็นการผสมคำระหว่างคำว่าไร้ที่หมายถึงการขับขี่และรอยที่มาจาก Android หรือหุ่นยนต์ที่ขับขี่ได้รูปทรงภายนอกดูล้ำยุคแบบฟิวเจอริสติกเลเยอร์ล้อเป็นแบบ2ล้อหน้า1ล้อหลังจัดวางในตำแหน่งที่ให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำมากเพื่อความมั่นคงครับLean T อาจถูกเรียกว่า Micro EV เนื่องจากมันมีขนาดเล็กเพียงแค่1 ใน 3ของรถยนต์ทั่วไปโดยมีขนาดมิติตัวรถดังนี้ครับมีความยาว 2,470 มิลลิเมตรมีความกว้างแค่ 970 มิลลิเมตรมีความสูง 1,570 มิลลิเมตรมีระยะฐานล้อ 1,800 มิลลิเมตรมีระยะห่างจากพื้นอยู่ที่ 160 มิลลิเมตรและมีน้ำหนักตัวรถเปล่ารวมแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ600 กิโลกรัมขนาดของตัวรถผมว่ามันกำลังดีนะครับเพื่อนๆคิดว่า3ล้อไฟฟ้าคันนี้จะเข้ามาแก้ปัญหารถติดในบ้านเราได้ไหมครับการที่ตัวรถมีน้ำหนักเบาและขนาดเล็กวิศวกรจึงต้องออกแบบโครงสร้างให้ซับแรงกระแทกได้เสมือนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลโดยการใช้โครงสร้างแบบ Space Frame ผสมโมโนคอกตัวถังหลักส่วนห้องโดยสารขึ้นรูปด้วยเหล็กกล้าทนแรงดึงสูงเป็นโครงแบบ Roll Over Structure เพื่อป้องกันผู้โดยสารจากการถูกบดอัดเมื่อเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมีโซนยุบตัวที่โครงสร้างด้านหน้าและด้านข้างมีการออกแบบจุดสลักและรอยบากตามหลักวิศวกรรมการชนเพื่อให้ชิ้นส่วนภายนอกและโครงเหล็กส่วนหน้ายุบตัวเพื่อดูดซับแรงกระแทกก่อนจะถึงตัวคนขับขี่ตัวถังภายนอกออกแบบให้มีความเพียวลมทำจากวัสดุประเภทพลาสติกทางวิศวกรรมน้ำหนักเบาทั้ง ABS และโพลีคาร์บอเนตเกรดสูงช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถให้ต่ำกว่า500 กิโลกรัมเมื่อยังไม่รวมแบตเตอรี่ส่งผลให้มีค่าอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักดีขึ้นมีประตูเปิดปิด1 บานแบบรถยนต์ที่ให้ความคุ้นเคยอยู่ทางด้านซ้ายครับระบบขับเคลื่อนและระบบไฟฟ้า Lean T ฉีกกฎของเคบินสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั่วไปด้วยการลดชิ้นส่วนระบบส่งกำลังให้เหลือน้อยที่สุดใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหลังเป็นแบบ BLDC ไม่มีเพลาขับไม่มีระบบเกียร์ข้อดีของระบบขับเคลื่อนแบบนี้คือทำให้ไม่มีการสูญเสียแรงขับในระบบส่งกำลังและช่วยประหยัดพื้นที่ใต้ท้องรถไปได้เป็นอย่างมากครับใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศทั้งชุดมอเตอร์ที่ล้อหลังและตัวควบคุมระบายความร้อนผ่านคีบอากาศเพื่อลดน้ำหนักและตัดความซับซ้อนของระบบปั๊มน้ำใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 8.1 กิโลวัตต์ที่มาพร้อมระบบ BMS อัจฉริยะทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิและการจ่ายกระแสไฟให้อยู่ในสภาวะที่เสถียรที่สุดระบบขับเคลื่อนหลักทำงานบนแรงดันไฟฟ้าระดับต่ำถึงปานกลางประมาณ48 โวลต์เพื่อความปลอดภัยสูงสุดง่ายในการซ่อมบำรุงของผู้ใช้งานและลดต้นทุนอุปกรณ์เมื่อเทียบกับรถ EV ขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ400 โวลต์ถึง800 โวลต์ความเร็วสูงสุดทำได้ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรฐานของพาหนะแบบ Micro EV แต่ตัวที่จำหน่ายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นตามกฎหมายของพาหนะแบบ Micro EV จะถูกตั้งค่าล็อกความเร็วสูงสุดไว้ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับวิ่งได้ไกลประมาณ100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งจากการทดสอบตามมาตรฐาน WLTC+1 รองรับการชาร์จไฟบ้านที่110 โวลต์และ220 โวลต์ชาร์จด้วยไฟ220 โวลต์ 0 ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงชาร์จด้วยไฟ110 โวลต์ 0 ถึง 100% จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ7 ชั่วโมงครับใช้ระบบดิสเบรกทั้ง3ล้อแบบ CBS มีแป้นเบรกแบบไฟฟ้าอยู่ที่เท้าผ่านกล่องควบคุมระบบไฮดรอลิกส่งแรงดันน้ำมันเบรกไปยังดิสเบรกทั้ง3ล้อคาลิปเปอร์เบรกได้รับการออกแบบมาเพื่อ Lean T โดยเฉพาะเพื่อให้การเบรกพร้อมกันทั้ง3ล้อมีความเสถียรและมั่นคงที่สุดครับมาพร้อมระบบ Regenerative Braking เมื่อยกคันเร่งหรือแตะเบรกมอเตอร์ที่ล้อหลังจะเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองเป็นทั้ง Engine Brake และ Generator สร้างแรงหน่วงเพื่อชะลอความเร็วพร้อมกับปั่นไฟกลับไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกได้ยาวนานขึ้นมากซึ่งระบบนี้ได้กลายเป็นมาตรฐานของรถ EV ในปัจจุบันไปแล้วถ้ารถรุ่นไหนไม่มีจะถือว่าเป็นรถ EV เกรดล่างทันทีเลยครับความโดดเด่นของรถคันนี้คือช่วงล่างและระบบ Active Lean System มันคือการประสานกันระหว่าง
กลศาสตร์และอิเล็กทรอนิกส์ครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่แยกอิสระซ้ายขวาแต่จุดที่พิเศษคือมีการติดตั้ง Actuator ซึ่งเป็นเซอร์โวมอเตอร์กำลังสูงเชื่อมต่ออยู่กับกลไกกระเดื่องตรงกลางเพื่อดึงหรือดันปีกนกคู่และมีเซ็นเซอร์ในการประมวลผลต่างๆดังนี้ครับมีเซ็นเซอร์6แกนตรวจจับทั้งความเร่งและความเร็วเชิงมุมของตัวรถทุกมิติทั้งในขณะขับขี่และการจอดมีเซ็นเซอร์วัดความเร็วของทั้ง3ล้อเพื่อรักษารอบให้เท่ากันเสมอมีเซ็นเซอร์วัดองศาและความเร็วในการหมุนพวงมาลัยของผู้ขับขี่ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้งหมดนี้กล่อง ECU จะนำมาคำนวณแบบเรียลไทม์ด้วยอัลกอริทึมแบบไดนามิกภายในเวลาเสี้ยววินาทีเพื่อสั่งการให้ Actuator ดึงหรือดันปีกนกฝั่งที่ต้องการทำให้ตัวถังเอียงเข้าหาจุดศูนย์กลางโค้งในองศาที่พอดีเพื่อหักล้างกับแรงเหวี่ยงมีศูนย์กลางทำให้เจ้าลีนทีคันนี้ไม่เกิดอาการไหลโค้งครับและเมื่อรถหยุดนิ่งเช่นตอนจอดไฟแดงหรือวิ่งด้วยความเร็วต่ำมากระบบ Actuator จะล็อกตำแหน่งช่วงล่างให้ตั้งตรง90องศาโดยอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่นั่งตัวตรงได้แบบสบายๆและรถจะไม่โยกไปมาแม้จะมีลมพัดแรงอีกด้วยครับถ้าเราสังเกตดีๆระบบ Active Lean นี้มันจะทำงานเหมือนสมองส่วนการทรงตัวของมนุษย์ครับด้วยเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับตลอดเวลาว่ารถกำลังเอียงหรือกำลังจะเอียงกี่องศา Actuator จะไปดึงปีกนกคู่หน้าให้เอียงรับทันทีแม้จะเข้าโค้งด้วยความเร็ว 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบจะปรับความสูงต่ำของช่วงล่างปีกนกเพื่อเอียงห้องโดยสารเข้าโค้งตามความเร็วและองศาพวงมาลัยโดยอัตโนมัติเพื่อไม่ให้จุดศูนย์ถ่วงตามแรงเหวี่ยงเกินจุดที่จะทำให้รถคว่ำจึงทำให้การเข้าโค้งนั้นนุ่มนวลและปลอดภัยในทุกย่านความเร็วเลยครับนอกจากนี้ยังมีระบบสำรองฉุกเฉินป้องกันระบบควบคุมขัดข้องหากเซ็นเซอร์ตัวใดมีปัญหาจะมีระบบสำรองทำงานแทนทันทีเพื่อค่อยๆชะลอรถเข้าจอดข้างทางได้อย่างปลอดภัยผมว่านี่มันไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ใส่ล้อที่3เพิ่มเข้าไปเฉยๆแล้วครับมันคือหุ่นยนต์ที่วิ่งได้ชัดๆลีนที่มีห้องโดยสารเป็นระบบปิดที่ปกป้องผู้ขับขี่จากทุกสภาพอากาศเบาะ2ที่นั่งจัดวางแบบแทนเดิมโดยเบาะหลังออกแบบมารองรับการติดตั้งคาร์ซีทตามมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับเด็กได้ครับภายในติดตั้งระบบปรับอากาศแต่ด้วยการที่ลีนทีมีแบตเตอรี่ขนาดเล็กเพียง 8.1 กิโลวัตต์การใช้แอร์ระบบคอมเพรสเซอร์ทั่วไปจะกินไฟจนระยะวิ่งหดหายไปหมดระบบปรับอากาศจึงใช้คอมเพรสเซอร์แบบฮีทปั๊มที่มีขนาดเล็กใช้กำลังวัตต์ต่ำประหยัดพลังงานสูงมากสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารที่ปิดสนิทได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่เปลืองแบตเตอรี่มากเกินไปครับลีนทีคันนี้ถึงแม้จะเป็นเคบินสกูตเตอร์แต่ไม่ได้ใช้แฮนด์แบบมอเตอร์ไซค์นะครับเปลี่ยนมาใช้พวงมาลัยทรงหัวตัดและใช้แป้นคันเร่งและแป้นเบรกแบบรถยนต์ครับข้างพวงมาลัยด้านขวาจะมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนระบบนำทางและสามารถตรวจสอบสถานะตัวรถและสั่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านระบบ OTA ได้ตลอดเวลาอีกด้วยครับหลังจากดูสเปคกันไปแล้วเรามาสรุปข้อดีข้อด้อยของเจ้าลีนทีกันบ้างครับข้อดีมีความน่าเชื่อถือสูงเพราะมันไม่ใช่รถที่ทำขึ้นมาขำๆนะครับแต่มันถูกพัฒนาโดย CEO ผู้มีประสบการณ์โชคโชนระดับโลกในวงการไมโครโมบิลิตี้และเป็นที่ยอมรับมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานตัวรถมีความคล่องตัวสูงมุดง่ายจอดง่ายแม้ในพื้นที่แคบๆสไตล์มอเตอร์ไซค์สบายทุกสภาพอากาศมีแอร์ไม่ต้องร้อนแดดเพลงเพราะฝนตกก็ไม่เปียกมีความปลอดภัยสูงกว่ามอเตอร์ไซค์เพราะมีโครงสร้างเหล็กแบบเซฟตี้รอบห้องโดยสารพร้อมโซนซับแรงกระแทกระดับเดียวกับรถยนต์มีระบบ Active Lean เข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยไม่พลิกคว่ำในทุกย่านความเร็วประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้แบต LFP 8.1 กิโลวัตต์รองรับการชาร์จไฟบ้านค่าชาร์จไฟบ้านครั้งหนึ่งไม่กี่สิบบาทมีค่าบำรุงรักษาต่ำข้อด้อยห้องโดยสารมีพื้นที่จำกัดสำหรับคนตัวใหญ่อาจจะอึดอัดวิ่งได้เพียง100 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จเต็มและใช้เวลาชาร์จนาน5 ชั่วโมงจึงเหมาะแค่กับการขับขี่ระยะสั้นๆในเมืองเท่านั้นไม่เหมาะกับการวิ่งข้ามจังหวัดยาวๆไม่รองรับการสลับแบตเตอรี่ต้องเสียบชาร์จผ่านตัวรถเพียงอย่างเดียวเพราะใช้แบตเตอรี่แบบติดตั้งถาวรครับปัจจุบัน Lean Mobility ได้ปักหมุดตลาดแรกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไต้หวันและญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากเป็นประเทศที่เป็นฐานการพัฒนาและการผลิตหลักและกำลังขยายโมเดลธุรกิจบริการแชร์รถและบริการเช่ารถร่วมกับผู้ให้บริการที่จอดรถในเมืองใหญ่ของทั้ง2ประเทศนี้ด้วยครับได้เริ่มเปิดให้จองล่วงหน้าแล้วโดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าเหรียญไต้หวันเทียบเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 320,000 ถึง 340,000 บาทราคาจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ 1,698,000 เยนเทียบเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 395,000 ถึง 410,000 บาทมีให้เลือก3สีคือสีขาวบริสุทธิ์สะอาดตาสีเงินเมทัลลิกหรูหราทันสมัยและสีเหลืองโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตครับแล้วประเทศไทยล่ะมีความเป็นไปได้แค่ไหนตอบตามตรงครับว่ามีสิทธิ์สูงด้วยราคาที่พอจะเอื้อมถึงและตัวรถตอบโจทย์การใช้งานในกรุงเทพได้ดีแน่ๆแต่มีโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้เสียก่อนครับ
คือด้านกฎหมายนี่คือต้นตอใหญ่ครับในไทยยังคงไม่รองรับรถกลุ่มไมโครโมบิลิตี้2ล้อหรือ3ล้อที่มีห้องโดยสารแบบปิดมิดชิดรถ3ล้อส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะถูกจำกัดการจดทะเบียนให้อยู่ในกลุ่มรถรับจ้างอย่างเช่นรถตุ๊กๆหรือรถที่จดทะเบียนเพื่อใช้ในงานเฉพาะกิจการจะนำรถ3ล้อส่วนบุคคลที่เป็นแบบปิดมิดชิดมาจดทะเบียนป้ายขาววิ่งบนถนนหลวงทั่วไปนั้นยังคงมีข้อจำกัดและมีข้อกฎหมายที่ซับซ้อนยกเว้นจะจดทะเบียนในหมวดหมู่รถ4ล้อขนาดเล็กหรือรถไฟฟ้าชุมชนซึ่งก็ยังคงไม่ครอบคลุมในการใช้วิ่งบนถนนสายหลักอยู่ดีครับคาดการณ์ด้านความต้องการของตลาดในไทยก็อย่างที่บอกครับเมืองใหญ่ของไทยอย่างกรุงเทพที่รถติดหนักมากติดแบบวินาศสันตโรราคาน้ำมันก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ใจก็อยากประหยัดค่าน้ำมันอยู่แต่แอร์รถยนต์มันก็สบายเจ้าลีนทีคันนี้อาจจะตอบโจทย์นี้ได้เต็มๆครับดังนั้นถ้าลีนโมบิลิตี้อยากจะบุกไทยก็คงต้องรอความชัดเจนเรื่องการปรับแก้กฎหมายรองรับรถกลุ่มไมโครโมบิลิตี้2ล้อหรือ3ล้อจากภาครัฐก่อนผู้บริโภคตัวน้อยๆอย่างเราคงทำได้แค่ก้มหน้ารอต่อไปครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Lean Mobility Lean T ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนเมืองสุดๆครับและพาหนะประเภท3ล้อไมโคร EV คันนี้อาจจะมาเปลี่ยนนิยามการเดินทางในเมืองใหญ่ให้ง่ายสนุกคล่องตัวและสบายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้นะครับเห็นคันเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้แต่ฟังก์ชันและเทคโนโลยีความปลอดภัยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับยังมีพาหนะแบบนี้ที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังจะทยอยเปิดตัวออกมาอีกนะครับผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอนและที่จะขาดไม่ได้คือผมต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงถ้า Lean Mobility คันนี้เข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการได้คิดว่าจะซื้อมาขี่ไปทำงานขี่ไปรับลูกที่โรงเรียนหรือขี่ไปจ่ายตลาดกันดีคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนวัตกรรมยานยนต์ล้ำๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องแมวเที่ยวไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตเทรนด์ยานยนต์แบบนี้และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของผมก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงให้ผมได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ